วัสดีค่ะตอนนี้ก็อยู่กับช่องของสุวรรณยาเลยเด้อนะคะทุกคนเรามาเดินดูเขามีอะไรเนี่ยมีงานอะไรไม่รู้เหรอเดินดูแป๊บหนึ่งมันมีทางเข้าท่าเรือไอคอนสยามเลยที่นั่งเรือมาด้วย光金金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 光金金นี่มันเป็นงานอะไรมั้งขายของ金金金金金金光金金金金金金光金金ร้านขายของเต็มเลยขายของฝากนะสวยงามฝ้ายเนี่ยยืนรอพี่อยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่โดยทุกคนมันสวยมากเลยนะท่าเรือไอคอนสยามกลางคืนคงจะสวยดูน้ำตกสวยงามมากๆเลยไม่ร้อนด้วยมันเย็นนะต้องมาตอนเย็นๆแบบนี้ทุกคนมีโรงแรมเนี่ยแต่งสวยๆเลยท่าเรือเรามาจากวัดโพ40 บาทคนเยอะมากตรงโน้นก็จะเป็นตลาดนัดนะ
เข้าไปในไอคอนสยามเนี่ยเข้ามาในไอคอนสยามแล้วเย็น ขึ้นตรงไหนอ่ะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวเด้ดิเดินที่ไอคอนเย็นมาสวนป้าสวนโอ้โหพระเจ้าดูข้างบนที่ไอคอนทำสวนให้คนขึ้นมาเล่นมานั่งเล่นเนี่ยมาเดินตรงนี้นี่คืออะไรดูสิทุกคนมันเขาลงทุนน่าดูเลยไอคอนสยามนี่เนี่ยทุกคนนี่ข้างบนนะสุดยอดเลยอ่ะเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โหพระเจ้าโอ้ดูดิเห็นท่าเรือเห็นติดูสิทุกคนโรงแรมสวยไหมทุกคนไอคอนสยามมีสวนด้วยเดี๋ยวไปถ่ายเฮ้ยฟ้าห่อลงตรงโรงแรมนี่ไงทุกคนดูดิโอ้คนรวยดูดอกไม้เลยทุกคนดูเขาทำสวนเนี่ยโอ้สุดยอดเลยมันจะสวยอะไรขนาดนี้สวนข้างบนมีอีกดูขึ้นไปข้างบนนู้นแบบเบื่อๆก็มานั่งเล่นได้นะทุกคนดูดิเขาห้ามสูบบุหรี่ห้ามไปปีนสุดยอดเลยสวยคักสวยจริงๆลงทุนอลังการร้านนู่นข้างบนนู่นคนเขาก็ขึ้นไปดูฝั่งข้างนู้นสวยไหมทุกคนดูเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยาเยอะแยะไปหมดเลยยอดความสวยงาม